สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรมมิราเคิลดีดในพระพุทธศาสนาคำพูดมีความสำคัญและมีอิทธิพลต่อชีวิตอย่างมากหลักธรรมที่เกี่ยวข้องคือสัมมาวาจาใช้ในคำพูดที่ดีงามเหมาะสมการพูดดีพูดจริงพูดมีประโยชน์จะนำพาซึ่งความสุขและความเจริญให้แก่ผู้พูดและผู้ฟังในทางตรงกันข้ามการพูดเท็จพูดส่อเสียดพูดคำหยาบและพูดเพ้อเจ้อจะนำมาซึ่งความทุกข์และความเดือดร้อนแก่ตัวเองอิทธิพลของคำพูดในทางพุทธศาสนา 1. สร้างกรรมถ้าพูดดีหรือไม่ดีพูดในทางที่ผิดศีลธรรมก็จะส่งผลเสียต่อผู้พูดและผู้ฟังถ้าพูดดีก็ส่งผลดี 2. ส่งผลต่อจิตใจคำพูดส่งผลต่อจิตใจและความรู้สึกของผู้พูดและผู้ฟังได้ถ้าพูดดีก็ช่วยสร้างสัมพันธภาพที่ดีสร้างความสุขและให้กำลังใจถ้าพูดไม่ดีก็สร้างความขุ่นมัวและความทุกข์ 3. สร้างความสัมพันธ์คำพูดเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ทั้งดีและไม่ดีกับผู้อื่นถ้าพูดด้วยความจริงใจหวังดีสุภาพก็ช่วยสร้างความไว้วางใจที่แน่นแฟ้นอิทธิพลของคำพูด 1. ไม่พูดเท็จพูดความจริงไม่โกหกช่วยสร้างความเชื่อถือและความสัมพันธ์ที่ดีและไว้วางใจ 2. ไม่พูดส่อเสียดไม่ใส่ร้ายยุยงให้เกิดการแตกแยก 3. ไม่พูดคำหยาบไม่พูดจาไพเราะไม่พูดคำหยาบไม่ก้าวร้าวช่วยสร้างบรรยากาศที่ดีและเคารพซึ่งกันและกัน 4. ไม่พูดเพ้อเจ้อพูดแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์ไม่ไร้สาระไม่เสียเวลาช่วยให้เกิดความเข้าใจและไม่หลงผิดอิทธิพลของคำพูดไม่ดี 1. พูดเท็จพูดโกหกก็ทำให้สูญเสียความน่าเชื่อถือสร้างความเสียหายต่อผู้อื่น 2. พูดส่อเสียดทำให้เกิดการแตกแยกแตกความสามัคคีขัดแย้งสร้างความเกลียดชัง 3. พูดคำหยาบสร้างความไม่พอใจและทำลายความสัมพันธ์ที่ดี 4. พูดเพ้อเจ้อทำให้เสียเวลาเสียโอกาสและนำไปสู่ความหลงผิดสรุปคำพูดมีพลังในการสร้างทั้งคุณและโทษเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งในการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความสุขความสงบและความเจริญทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น7คำพูดที่เป็นบาปร้ายแรงทำให้ชีวิตตกต่ำโดยไม่รู้ตัว 1. พูดโกหกจนเคยชินเป็นการเปิดประตูเรื่องเท็จตลอดกาลจิตจะไม่สงบตลอดกาลเพราะกลัวคนรู้ความจริง 2. พูดดูถูกความดีผู้อื่นเป็นยาพิษทำลายจิตใจว่าทำดีไม่มีใครเห็นทำดีไม่มีประโยชน์ 3. พูดคำหยาบเป็นของเสียที่ออกมาจากจิตใจเพื่อระบายความในใจของตนพูดคึกขนองคลื่นพลังงานต่ำตัดโอกาสดีของชีวิตทุกประตู 4. สาปแช่งคนอื่นด้วยความโกรธเอาแรงชีวิตของตนเองไปปักใจกับผู้อื่นการสาปแช่งคือการนำน้ำที่ใส่ยาพิษเอาสิ่งที่เลวร้ายไปให้คนอื่น 5. พูดให้ร้ายคนอื่นเป็นเจตนาเพื่อให้คนฟังคล้อยตามสิ่งที่เขาพูดทั้งผู้พูดและผู้ฟังได้สร้างกรรมร่วมกันแล้ว 6. พูดยุแย่เป็นการทำลายให้คนแตกความสามัคคีสร้างกรรมร่วมผลกรรมต้องรับร่วมกัน 7. พูดประชดเป็นลูกศรที่เคลือบยาพิษผู้หญิงคนหนึ่งเติบโตมาในครอบครัวที่แตกแยกโดยนิสัยเธอผิดจากพี่น้องคนอื่นเธอชอบโกหกจนเคยชินทั้งต่อหน้าและรับหลังอีกทั้งชอบนินทาให้ร้ายคนอื่นอยู่ตลอดเวลาโดยเธอมีคำพูดเป็นอาวุธกล้าโกหกเก่งเพื่อเอาตัวรอดแม้ทำผิดจะโยนความผิดให้กับผู้อื่นอย่างแนบเนียนจนไม่มีใครจับได้แถมยังได้รับความชมว่าพูดเก่งความจริงคือหลอกลวงเก่งเจ้าเล่ห์เพทุบายเธ
อมีครอบครัวสามีและลูกๆเธอสร้างภาพเป็นแม่ที่ดีต่อสังคมเธอสร้างกรรมปากทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจในการโกหกผู้อื่นและชอบนินทาผู้อื่นทำเช่นนี้วนเวียนซ้ำไปซ้ำมาตลอดชีวิตของเธอจนเธออายุได้73 ปีอาการสะท้อนกรรมจากคำพูดโกหกซึ่งเธอคิดว่าไม่มีผลอะไรเธอเริ่มมีอาการป่วยอยู่มาวันหนึ่งเธอบังเอิญไปจับเต้านมเธอพบว่ามีก้อนอะไรแข็งๆหลายก้อนพอตอนเช้าเธอรีบไปหาหมอที่โรงพยาบาลทันทีทำการตรวจตามกระบวนการของหมอผลปรากฏว่าเธอเป็นมะเร็งเต้านมระยะที่ 4และระยะสุดท้ายมันกระจายไปทั่วปอดม้ามต่อมน้ำเหลืองตับและกระดูกถึงคราวของเธอจะต้องใช้กรรมครั้งใหญ่หมอบอกต้องผ่าตัดด่วนเธอก็ตอบตกลงทันทีแต่เธอไม่ได้ผ่าตัดกับหมอที่เชี่ยวชาญทางด้านโรคมะเร็งโดยเฉพาะเธอบอกเธอตัดสินใจเลือกเองที่จะผ่าตัดกับหมอศัลยกรรมอันดับ 1แต่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับโรคมะเร็งเธอแอบไปผ่าตัดโดยไม่บอกใครเลยลูกหลานและญาติพี่น้องมารู้ตอนที่เธอเรียกให้ลูกชายไปรับเธอที่โรงพยาบาลเอกชนนอนพัก1 คืนทุกคนตกใจทำไมผ่าตัดมะเร็งเต้านมให้นอนพักแค่คืนเดียวรีบกลับบ้านต่อมาหมอนัดและทำเรื่องส่งตัวเธอไปรักษากับหมอมะเร็งโดยตรงอีกโรงพยาบาลหนึ่งหมอมะเร็งบอกว่าการผ่าตัดเต้านมของเธอไม่สมบูรณ์ตัดมะเร็งออกไม่หมดและมะเร็งก็แพร่กระจายไปทั่วแล้วหมอมะเร็งให้ทำคีโมครั้งแรก5 เข็มแต่ยังไม่ดีขึ้นทำซ้ำครั้งที่ 2มะเร็งจึงจะหยุดคงที่มีบางส่วนที่ยุบหายไปแต่ปอดกระดูกตับต่อมน้ำเหลืองยังคงอยู่หมอแนะนำให้เข้าโครงการฉีดยามุ่งเป้าสำหรับผู้สูงอายุ18 เข็มแต่ต้องจ่ายเงินส่วนต่างเข็มละ 8,000 จากราคาปกติเข็มละ 50,000 บาทเธอก็ทำตามที่หมอแนะนำทุกเรื่องขั้นตอนในการรักษาผ่านมาได้2 ปีครึ่งปรากฏว่ามะเร็งของเธอไม่ตอบสนองต่อการรักษาไม่ว่าจะใช้วิธีการรักษาใดๆก็ไม่ตอบสนองเลยน้ำหนักตัวเธอผอมลงเรื่อยๆไปเกือบ20 กิโลสุดท้ายหมอฉายแสงมะเร็งกระดูกสะโพกเพื่อคุมไม่ให้เนื้อมะเร็งที่กระดูกกระจายไปมากกว่านี้เธอเจ็บปวดทรมานตลอดเวลากินยาก็ไม่หายปวดแค่บรรเทาปวดลงนิดหน่อยเธอบ่นอยากตายเจ็บปวดทรมานมากเหลือเกินอีกทั้งไม่อยากเป็นภาระของลูกๆที่ต้องลางานพาเธอไปหาหมอบ่อยๆขณะที่ตัวเธอเองเดี๋ยวนี้เดินไม่ค่อยไหวกินอะไรก็ไม่ได้ขับถ่ายหนักเบาไม่รู้ตัวต้องใส่แพมเพิร์สตลอดเวลาหมอมะเร็งยังบอกเธออีกว่าให้เธอฉีดยามุ่งเป้าเข็มละ200,000จำนวน12 เข็มจะได้สลายมะเร็งได้ดีที่ลูกเธอไม่มีเงินพอที่จะทำตามที่หมอแนะนำได้หมอก็ให้ยาแก้ปวดสำหรับมะเร็งมากินเพื่อประคองอาการเท่านั้นเวลานี้เธอใกล้เสียชีวิตแล้วเหลือเวลาอีกไม่เกิน2 อาทิตย์เป็นเรื่องที่เธอสำนึกผิดเธอชอบโกหกและนินทาให้ร้ายคนอื่นแต่เธอไม่เคยหลอกลวงเงินทองใครเธอชอบปั้นน้ำเป็นตัวเธอปิดปมด้อยของตัวเองเท่านั้นและส่งผลร้ายแรงขนาดนี้เพราะเธอโกหกมาทั้งชีวิตเพื่อรักษาหน้าของตัวเองจะส่งผลร้ายแรงถึงขนาดนี้ขณะนี้ทุกคืนเธอฟังพระสวดมนต์ทำตามคำแนะนำของญาติเพราะตลอดชีวิตเธอไม่เคยทำบุญใส่บาตรเลยเธอไม่มีความเชื่อถือเรื่องบาปบุญคุณโทษเธอฟังพระเทศเรื่องกรรมปากตรงกับนิสัยของเธอพอดีเธอเพิ่งจะเข้าใจว่ากรรมปากที่ชอบโกหกและนินทาให้ร้ายคนอื่นมีผลร้ายแรงถึงขนาดนี้เธอเสียใจและบอกว่าเธ
เธอพร้อมที่จะตายแล้ว เธอได้แต่ร้องไห้เสียใจ ผมกระอำของการโกหกสะท้อนตอนปลายชีวิต เสียเงินรักษาตัวมากมาย แล้วยังไม่หายอีก